ตื่นนะครับเนี่ยอุ๊ยทำไมต้องแอบถ่ายด้วยล่ะคะตื่นแล้วนอนอิ่มมากเลยเมื่อคืนเนี้ยนะโคตรอิ่ อิ่ ม ม มากเลย100เดี๋ยวไปบอกเขาสิพี่พรวันนี้เต็มที่เนาะเต็มที่คือเอานอนอิ่มแล้วไงแหมดูหน้าตาสดใสสดใสดูของกินเดี๋ยวเราจะไปพักที่พีพีคืนนี้เราจะไปพักที่พีพีกันนะคะนี่เราต้องตุนของกินเตรียมเสบียงหน่อยเตรียมเสบียงค่ะ2 วันบอกเลยนี่เตรียมยังเนี่ยฮะเตรียมยังเนี่ยหายาบำรุงกินก่อน พร้อมไหมเนี่ยพร้อมมากสุดๆพร้อมไหมเนี่ยยังไม่ได้นอนเราจะเข้าหมายจิ๊กหมายแรกเลยนะเข้าหมายจิ๊กหมายแรกเลยถึงเส้นหายเหยื่อก่อนวอร์มก่อนวอร์มนี่ไงเหยื่อจิ๊กเตรียมมากี่กรัมในวันเนี้ยฮะเตรียมมากี่กรัมเตรียมมาตั้งแต่100 120 150 180 200ค่ะ250น้ำฝั่งนี้ก็จะเริ่มตั้งแต่100 กรัมเลยแล้วก็วันนี้น้ำน่าคาดว่าน่าจะเชี่ยวด้วยไหลแรงน้ำเชี่ยวไหลแรงแต่ว่าน่าจะเริ่มต้นที่150 กรัมปลาดีพี่ออนส่วนใหญ่ฝั่งนี้ใช้คันจิกเวทเท่าไหร่ก็ประมาณ24นะครับ3-6ก็ใช้ได้ครับใช้ได้วันนี้เมย์ใช้คันนี้เลยนะคะไม่ขอเอ่ยชื่อยี่ห้อค่ะดูเอาเองแล้วนี่คือเสื้อกรฟิชชิ่งนะคะสีแดงทั้งลำเรือหล่อมากค่ะเสื้อหูใส่ได้พอดีเป๊ะเลยอ่ะใส่แล้วหล่อมากใช่ขอบคุณครับคือหลอกลวงมากคำพูดอ่ะแฟนไม่เคยหลอกลวงหรอกไม่พูดความจริงเขาเรียกอะไรพูดด้วยความจริงใจสีรอเลยเหรอแม่มีแต่ซ้ำวันนี้มีพร้อมไหมคะพร้อมค่ะนี่เต็มพร้อมเลยเนี่ยวันนี้หลีใช้คันเบ็ดก็วันนี้หลีก็ใช้คันเบอร์ 4นะคะเป็น BLX เบอร์ 4นะ BLX 4 plus แล้วก็อันนี้ประมาณ PE 4ได้ไหมใช้ก็ประมาณ PE 3ค่ะ PE หลีก็ใช้3นะนี่แล้วส่วนลอกก็ใช้เป็น Shimano Osia Jigger Limited เบอร์ 1,500 นะคะบอกให้ละเอียดเลยแล้วกันเดี๋ยวคนถามเยอะต้องเป็นน้องหลีลิมิเต็ดแล้วก็ตัวเบ็ดก็จะใช้เป็นตัวเบ็ด 4O นะ 4O เลยนะฝั่งนี้ใช่อย่าเอาเล็กๆมานะไม่อยู่ PE ก็ PE 2ละสวยงาม PE 3พูดผิด PE 3เราใช้ PE 3ของรูทนะ LF ประมาณนี้ค่ะช็อคตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็น110 ปอนด์เรียบร้อยแล้วมารอบที่แล้ว80อันนี้ใช้110อะไรเนาะที่แล้วแบบขาดระเบิดเยอะมากใช่น้ำลึกไหมคะลึกอยู่นะน้ำลึกประมาณ59 เมตรนะคะเฉลี่ยก็60 เมตรนะปล่อยสายไม่ถึงเลยใช้เหยื่อ150 กรัมนะคะถึงพื้นเร็วจังแน่นอนหลีบอกถึงก่อนมีสิทธิ์ก่อนถึงก่อนว่างั้นอะมันเป็นกองหินหรือว่าอะไรคะไต่เป็นกองหินนะคะหมายนี้เป็นกองหินใช่ไหมจ๋าอยากได้ตังค์จ้าลูกใช่ปะโดนอย่าดิ ไม่ใช่ครับใช่ ตอนหน้าดินเหรอปลาเก่าได้เลยงึกอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่ะกดว่ะปลากดว่ะกดทะเลทำไมอ่านนานจังอ่ะมันหนักพี่ฮอนมันหนักจริงๆเวลาจะผ่อนเราจะดึง
มันตัวไม่ใหญ่หรอก แต่ไม่รู้ปลาอะไรนี่แหละ ช่วงที่มันกดลงยากอ่ะ ขึ้นแล้วค่ะ ไม่รู้ค่ะปลาอะไรค่ะอ้อกระมงน้อยขอโทษ ได้ตังค์เลย แบรนด์อันนี้ปลาจานนะ เนี่ยหาปลากับข้าวให้ทุกคนกินนะคะ เก็บก่อนปลาก็ นี่มีความดีนะเนี่ย โอ้เปิดจริงเลยเนี่ยเปิดจริงเลยมองน้อยปะโถพอหย่อนไปปุ๊บตอดตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด นี่เอาปลาถ่ายก่อนเปล่า วัดเลย ถ่ายปลาเปล่า เป็นไง แล้วตัวใหม่ ใช้เหยื่อกี่กรัมคะพี่เมย์ใช้เหยื่อกี่กรัมคะมอลเล่120ครับ โอ้โห สีทองเลยนะไลกอ ไม่กินสโลว์ ไลกอ ไม่กินสโลว์ ไลกอมีสอนด้วยเป็นไงล่ะแมนสโลนะ กูจะไม่กล้าหย่อนเลยมันท่าไหนวะน้องพี่อยากจะก๊อปเหลือเกิน แมนสโลนะ เฮ้ยข้างหลัง อาร์มบอก ครับ หลีโดน โดน หลีโดนไอ้ช่อนเลละ ไม่รู้เหมือนกัน แต่ไม่ค่อยหนักนะ ไม่เป็นไรเอาขึ้นมา ปลาเล็กก็ได้ ตัวหลี ฮะ มันยังไม่รู้ตัวหลีค่อยๆนะ ทีนี้มันต้องนอนคนเดียวแฮ่ ไม่กล้าหย่อนเลยอะเอาตกไปเลยแล้วกันโอ้โหมันกินสโลว์จะสปีดด้วยดิไม่ใช่อะไร ว้าวด้วยสากดิ เฮ้ยไอ้สากเหลือของหลีเหลือครึ่งตัวไตเหลือครึ่งนึง มองเด้อ เกิดอะไรขึ้น คนปล่อยตายสายใหญ่นะเนี่ย หลีบอกหลีไม่โลภหลีเอาแค่ครึ่งเดียวพอ เอาแค่ครึ่งเดียวพอค่ะ ไม่โลภ เดี๋ยวเราค่อยหาเต็มตัวนะ อันนี้เอาครึ่งไปก่อน เออ โอเคนะ ค่อยๆมาทีละครึ่ง ใช่ค่อยๆมาทีละครึ่ง แล้ว ค่ะ ก็อีกตัวหนึ่งเหลือแต่หาง จะบ้าเอามาต่อกันไง เอาต่อกัน จะกองเหนื่อยแล้ว เสียแน่นอน เสียแน่นอนหน้าเสีย อาม ครับ ทำไมทับพี่ล่ะ ก็ไม่ได้แล้วเอามา ขอก่อนแล้วกันนะตัวนี้ ทำไมเตะพี่ลงขนาดนี้ ขอก่อนแล้วกันนะเจเมมี่ ปลาเล็กปลาเล็ก ปลาเล็กครับ เก่าครับ ครับขอบคุณครับ ดูนี่เกี่ยวท้องมาด้วยน่ะ เสียปลาเล็กปลาใหญ่แล้วไอ้สัตว์ตกไปก็เข้ามาเลยกู โอ้โห แจมเลยครับ ให้ครบ เขาอินซีโดนแล้วครับประเดิมตัวแรกไซส์ใหญ่สุดอุ้ยใหญ่มากอ่ะเนี่ยทำไมไม่ถึงอ่ะโอ้ถึงดิไหนเรียกว่านะเกือบอ่ะมา โมเล่ครับ โมเล่โมเล่ ดูดิเขย่าดูไป ใช่เหรอ ตอนนี้เหรอ ได้ปลาแล้วนะ ไม่รู้ปลาอะไรนะคะ หลีดะโดนแล้วนะคะโอ้โหกดขนาดนี้ โดนแล้ว แฟนปลาอะไร เฮ้ยปลานิซีเหรอ โหนึกว่าร้อยกอ เฮ้ยสายใครอ่ะ ตกใจ ของหลีกดแบบและไอตอนแรกนี่กดแบบ กดหนักอยู่ หัว ค่ะ ทิ่มเลยอ่ะ ปลาอะไรวะ ใช่ปลาอะไรไม่รู้ แม่อังเกยก็เก่าอ่ะ ดูแล้วอ่ะ โอ้ โอ้ได้ปลากับข้าวอีกแล้ว สุดยอด เดี๋ยวเรามาลุ้นกันตัวนี้ปลาอะไร เดี๋ยวเพิ่งจับสวิงนะ อย่าเพิ่งจับสวิงเดี๋ยว เราปลามาก่อน เข็ดแล้วจับสวิงเนี่ย น้ำ77 เมตรนะคะ โอ้โห น้ำ77 หลีหอบขึ้นแล้ว อุ้ยไต่ปลาแล้ว สู้ มาแล้ว อุ้ยเก่าตัวเบลอเลยอ่ะอู้ของดี ของดีค่ะ เอาปลาให้หน่อยค่ะ ใจเย็น ขอบคุณค่ะ นี่ได้แล้วค่ะ ปลาเก๋า ปลากั เฮ้ บ ยมี ข้า เล็ก ว นะเนี่ย โอ้ไซส์สวยเลย ตัว ไต่อันนี้ประมาณ โลเลยเนี่ย โล2 โลได้ไหมคะ 2 โลได้ 2 โล นี่นะคะ จากเหยื่อดริฟ150 กรัม ใหญ่เลยว่ะ วู้ กดหนักอยู่นะ ยอด หลีตอน ก แร ด ก หนักอยู่ กับข้าวกับข้าวกับข้า อ้าว ว กับ โอ้ ข้าว โห ดูตัวเบ็ดดีพี่เมย์ ทำไม ฝังเข้าไว้ข้างในเลย เห็นปะไม่มีโหลด อันนี้หลีผูกเองป้าเบ็ดจิกเนี่ย ใช่ผูก แล้ว เอง มี ค่ะ มีเขาเรียกอะไร มีปลาหมึกด้วย ใช่ เราจะใส่ปลาหมึกไปด้วยนะคะ นี่ สุดยอด หันหน้าด้านเหยี่ยมมาดิรอดแล้วเว้ย เอาเปรียบเนี่ย
โอ้มันตามมาขนาดนี้จริงเหรอหายใส่พวกไม่ว่าตายเหรอเราอ่ะ หายเหยื่อหายต้นสอยเหรอคะต้นสอยไปแล้วค่ะอ้าวหาย ใช่ยากเว้ยยกขนนะ แบงก่อนเลยแบงขึ้นเลย เดี๋ยวพี่ค่อยขึ้น อ้าว ร้อยขาด จะตีใครแตกขึ้นมาพี่ฮอน พี่ฮอนขาดเหรอ เอ้า แล้วที่ใครอ่ะ เอาอัดดิเอ้า นี่เอาโดนเหมือนกันฝูงไอ้สาก เล่นมาเรื่อยๆติดสายหมดเลย ไอ้ตัวนี้ไม่ใช่ไอ้สากหรือเปล่า คนละรอบมัน ใส่ที่มันขาดดิขาดคุ้มมากแบบ โอ้โหผมกึ๊บเลยฮะ ช้าค่อยๆเช็คช้า ช่อนหรือเปล่าว่าช่อน ๆมันพันสายข้างหลังมาครับ อ๋อ ข้างหลัง เดี๋ยวมาเลยลากปลามา กดค้างแล้วจุ่มกดค้างแล้วกดแล้วก็จุ่ม ช้าๆไม่ต้องรีบ จุ่มไปเลย ตายแล้วนะ ผมไม่ใช่สากนะ โหช่อนเว้ย อ้าวไอ้อาโดนช็อต ได้ช่อนน่ะโอ้ยโตอยู่นะ ไม่หวาน พี่อ้นโดนอะไรคะ ปลาดอครับ ปลาดอเหรอคะพี่อ้นเสียรอบวงนะปลาดอใหญ่ขนาดนี้เลยหรือโหดูลอกออกดิปลาอะไรเนี่ย เชือกซังมา ทำไมมันตื้อขนาดนี้ น่าจะใช่เขา คือใครคะช่อนแล้วช่อนเล พ่อปลาดอ คือเราบอกเมย์ด้วยนะถ้าทางจะนานดูแล้วเนี่ย พักหนึง หมอนข้างปะเนี่ยตัวเนี้ยถ้าทางจะหมอนข้างแล้วแหละ มันรู้สึกตัวแล้ว โอ้โห นี่คือน้ำลึก 77 เมตรนะคะ นี่ไม่ต้องพูดถึงว่า เนี่ยกดขนาดเนี้ย จะเอาขึ้น น่าจะอีกนานอะดูแล้วอะเป็นไงความรู้สึก ตึงมือเปรี้ย ตูดนี่เก่งหมดแล้วเนี่ย เก่งตูดด้วยเหรอคะ เก่งนี่ โอ้โห สุดอะ เยอะพอมาหาซังอยู่ไม่เดียวเอาเขาซังเหรอก ดขนาดนี้ไม่ต้องพูดถึงว่าใหญ่หรือไม่ใหญ่ คนนะครับผมว่า ไซส์30 3 ขีด 30 กรัม เท่าไหร่ฮะใช่นะต้องอยู่นี้ฮะ โอ้โหกดขนาดนี้ ใช้ได้อยู่ ใช้ได้ไหมครับพี่อ้นใช้ได้ไหม เอากระโปรง เฮ้ยโอ้โหปลาอะไรวะทำไมมันไซส์นี้ เอานี้ โอ้โหตัวใหญ่มากทุกคน เอาเหรอที่มันตีเป็นตัวใหญ่เหรอ อ้าวแล้วตัวที่ติดเบ็ดอะ อยู่ป่ะ นี่ติดเบ็ดนี่ก็ใหญ่เลยนะเนี่ย ใหญ่ โอ้โหมันเริ่มเทิมเลยอะเหมือนปลาฉลามเลยอะทุกคนดูดิ ทำอะไร หู อยู่ หมอนข้างขึ้นมาแล้วค่ะ ทุกคน ต่อทันไม่สาย ช่อนเลสายอันนี้ประมาณไซส์ไหนเนี่ย สายคอทีเดียวนะ โอ้โห เดี๋ยวแม่งขึ้น ฉลามเหรอเนี่ย อีกตัวหนึงนี่มารอแล้วอะเฮ้ยมันหนีว่ะ ขอพื้นที่หน่อยครับขอพื้นที่ก่อน อ๋อเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ตื่นเต้นมากเลยเมย์เนี่ย ตัวนี้มี15ไหมต่าย โอ้เกิน พี่อ้นนะได้รอบวงอีกแล้วเนี่ย ปลาใหญ่สุด ตัวนู้นเล็กกว่าตัวนี้ใหญ่กว่า ตัวนี้ใหญ่กว่าสายประมาณกี่กิโลคะจาก ตัวนี้อ่ะผมว่า17-18ได้ครับ โอ้โหแต่พี่อ้นนะเยอะแบบใจเย็นมากเลยนะ กลัวหลุดไงกลัวไม่ได้รอบเดียว นี่ก็ตัวใหญ่เนี่ย แล้วกู้มาทางไหน แต่เล็กนิดนึง ไม่กินเหรอเงี้ยไม่กิน ไม่กิน อย่าปลาสด มันเหมือนมันจะคาบเหยื่อที่ปากอีกตัวหนึ่งปะ ขอหน้าที่ผมด้วยนะครับ อันนี้ใช่คู่มันไหมคะ หลบดีกว่าเมย์เดี๋ยวไม่หลบไม่กระชากขึ้น เอาคันนี้ออกมาก่อนเอาคันนี้ออกมาด้วย เราอยากถ่ายว้ายต้องตะแคง โดนจนได้ใช่ไหมหางฟาด ไม่ห่างฟาดแล้วเมย์หลบแล้วเมย์ถอยหลังนี่ไงไม่เป็นไรค่ะอู้ทุกคนขึ้นมาแล้วค่ะไอช่อนเลยาวกว่า
อ๋อ นี่ถัง150 ลิตรนะคะ หักเลย มันฟาดเหยื่อเมื่อกี้เหยื่อ เฮ้ยเหยื่อหักโบ๊ะเลยอ่ะ หักเลย พี่อ้นทำได้ยังไงคะพี่อ้นบอกหน่อยว่าพี่อ้นตกยังไง ตกยังไง พี่อ้นบอกหน่อยสิเปิดหน้าหน่อย เมื่อกี้จะเก็บ เปิดหน้าหน่อยสิคะเปิดหน้าหน่อยค่ะ เกี่ยวลูกปลาไปเมื่อกี้ เกี่ยวลูกปลาเกี่ยวลูกปลาที่เหยื่อจิก ได้ถึงทางแล้ว บ้าเหรอ โอ้โหแล้วเขาก็ได้โทฟี่นะคะ นอนก่อนแล้วก็ อันนี้ใช้เหยื่อบาราคูด้านะ มาลากูด้า200 ครับ แต่ทุกคนดูว่าเหยื่อมันหักเหยื่อหักได้ไงอะพี่อ้น ฟาดเรือ ไม่ อ๋อฟาดเรือเหรอคะ เอาฟาดหัวปลา อ๋อฟาดหัวปลาเหรอ อย่าเชื่อผมมาก ดูไซส์นี้ไม่ธรรมดานะคะ เดี๋ยว ขึ้นมา ปลา แล้ว ลึกไอ้นี่ หมอนข้างชัด กางเกงขาสั้นอีกเวรกรรมกู ๆคนเยอะยังไม่ได้นอนเลย ดูดิ คืนนี้นอนฝันดี ตัวนี้เท่าไหร่เดี๋ยวช่าง พี่อ้น ต่างผู้กร พี่อ้นคะ ตัวนี้เสร็จแล้วพี่อ้นไม่ต้องตกแล้ว ไม่ได้ มันมีคน ไม่ จี้ตูดอยู่ เผื่อแผ่ให้คนอื่นเขาบ้าง เยอะด้วยยี่ห้อ เออ เอา ปัก โอ้โห โอ้โหโดนอีกแล้วเหรอคะพี่อ้น เดี๋ยวนู่นละ ช่อนอีกแล้วเหรอคะ ตามมา4เลยเหรอมา4ชอบนู่น ไอช่อนอีกแล้วเหรอ โอ้ย หมานแทล่าพี่อ้น หย่อนกินไว้ไหน แบนหย่อนดีกว่ามันน่าจะอยู่ข้างล่างอีกเป็นฝูง มันรู้ตัวแล้ว อ๋อ มันรู้ตัวแล้ว นี่คือช่อนตัวที่2เมื่อกี้เหินแล้วนะคะ เห็นตัวแล้ว แต่ทำไมไม่โดนคันอื่นเลยมันโดนแต่คันเนี้ย คือจับกระเจียวอ่ะ อุ้ยแสดงว่าเจียวเล็ก อุ้ยเมื่อย โอ้โหโอ้โหเอาแล้วไงรู้ตัวแล้วตอนแรกยังไม่รู้ตัว โหวันนี้หมานมากครับ มีแต่10 บวกทั้งนั้นบอกเลย เหินแล้วอยากดูไซส์ตัวนี้เป็นยังไงพี่อ้น เปิดเพลงดังๆกระตืบเท้าเร่งๆครับ จัดไป เปิดเพลงแล้วก็กระทืบเรือครับ รับรอง ให้กำลังใจคนตก อ๋อ รับรองไปดังวีด เอาเปิดเลย ชิบหายแล้ว เปิดลำโพงเลยค่ะ โดนไหมเรียบร้อย เฮ้ยอะไรอะโดนอะไรอะ ต้องเดินไง เอาแล้วไม่เดินมา เดินไม่ทันฮะ โดนบาดสาย โด อะไร นบาด นะ สายครับ โดนกับบ าดหางเครื่อง ท้ายเรือหางเครื่องแน่นอน พี่อ้นเกิดอะไรขึ้นน่ะ ฮะ เมื่อกี้เหินขึ้นมาแล้วเห็นตัวแล้วนะ มาไว้ใหม่ มันเยอะไป เยอะไป เยอะไป เดี๋ยวรังไม่พอใส่ เมื่อกี้สายบาดหางเครื่องเรียบร้อยเลยหาใหม่ค่ะสู้ เออ ๆพี่อ้นแกล้งพี่เมย์ทำไมโดน นี่ ด้วย เรา จ้า ไปโดนไปโดนไม่ขายไปโดน อุ้ยไตก็โดนโอ้ยโดนขาดเลย อยู่ปะวะเอาอยู่อุ้ยอยู่ป่ะติดกันปะเนี่ยติดตัวเดียวกันอุ๊ยตัวเดียวกันหรือคนละตัวอุ้ยคนละตัวอุ๊ยติดพี่อ้น โอ้ยเป็นใหญ่เลยเว้ยมาทำอะไรอยู่เนี่ย คนละตัวของแม่คนละตัว มันพันกันอะ ไปแช็คหน่อยครับไปแช็คไปแช็คหน่อย มันไม่อยู่นิ่งไง สาเหรอ จับได้ไหม จับได้ยกเลย อะไรอ่ะ เอาออกให้แม่หน่อยค่ะไม่รู้อะไร เอาแขนดิอาร์มไม่แขนอ่ะสกิปแจ็ค ไม่รู้อะไร โอ้ตัวเริ่มเลยอาร์มปล่อยหลามตีไปทางเนี้ยตีออกไปไกลเลยมา ไอ้นี่ ใครก็ได้ไปถ่าย นี่ปลาโอเหมือนกันสกิปแจ็ค เฮ้ยสกิปแจ็คเหรอเฮ้ยดูพี่เมย์มาแล้วเฮ้ยใช่ด้วยโอ้ยแรงโคตรดีอะทุกคนแรงดีไหมคะแรงดีมาก เดาๆหน่อย ว้าวพี่เมย์สุดยอดเลยว้าวอุ้ยไซส์เบลอเลยอะ โอ้แม่หัวเรือ ตอนแรกคิดว่าเป็นปลาช่อนซะอีกคิดว่าเป็นอินทรีหรือปลาช่อน เนี่ยที่ไอ้เชื้อเปิด2,000 นาที อ่ะ
นี่เอาไปผัดพริกอะไรนะปลาโอผัดพริก เปิดถังกันไหม อร่อยเหรอ ไม่เดี๋ยวไปถ่ายรูปหลังไปถ่ายรูปก่อน อุ้ยไซส์โตว่ะ ไซส์ใหญ่เนี่ย เฮ้ยมันไข่ปลาออกมาด้วยไหมพี่นั่นไงเก็บปลาไว้พี่ กินหัวเรืออีกแล้ว ไม่รู้ปลาอะไร โอ้กินโคตรดีเลย ใส่สาดอีกแล้ววะคะ เอากินอีกแล้ว หัวเงึกเนี่ย กดเนี่ย โอ้โอ้โห โอ้โห แรงดีเว้ย แรงดีมาก ระเบิดไปแล้ว ระเบิด โอ้โห ไซส์ใหญ่ด้วยพี่เมย์กดขนาดนี้ ขนาดว่าค่อยๆเล่นนะ ไม่ได้ไปแตะเบรกหนักเลยทำไมเนาะ เอาใหม่กดหนักอยู่นะเนี่ยเก๋าเหรอ นี่ขนาดแข็งแล้วเนี่ย เก๋าใหญ่เหรอ เป็นอย่างนั้นนะ อ๋อ ไม่ออกใช่ไหม ไม่ออกเนาะ เก๋าถ่าน ขึ้นมาท่อนนึงก็หวานแล้วไม่ต้องไปทำ ถ้าขึ้นมานี่กลับเลยอะ หรือว่าเราจะเล่นหลันล้างให้ โอ้โห กดปลาเก๋าหรือปลากด มันโยกหัวไต เนี่ยดูดิ เนี่ยมันนึบอะ ไม่ใช่ช้อน มา ไตถ้าเก่าตัวนี้มันต้องมี10อ่ะ โอเค ไม่น่าใช่อ่ะหัวไอช่อนกูเหนื่อยว่ะเฮีย เฮ้ยอย่าทำมาโชว์ออน อุ้ย ไม่เอา ใส่พูดเต้ ก็บอกว่าเหนื่อยอ่ะน่าสู้ดิ บอกว่าอยากปังเมื่อกี้ อย่า อะ ปังอยู่น่าก ลับไปไม่ปังแล้วนะ น่าจะสลบไปดูแล้ว โอ้โหเป็นไงล่ะรออยู่คนเดียวเนี่ยทั้งลำเรือเนี่ยโอ้โห ลุ้นเลยทีเนี้ย โอ้โห ไซส์ไหนเนี่ย เฮ้ยซังอยู่ทางโน้น อ๋อติดซังใช่ป่ะตัวเนี้ย กินติดซังเลย เบรกพอยังไตเล่นไปเรื่อยเนาะ ต้องค่อยๆเล่นนะคะ เพราะว่าปลาไม่เล็กค่ะ รอเชียร์อยู่นะ อันนี้คือรู้สึกยังไงอะ คือไม่ปั๊มเลยดูดิ เหนื่อยละ บอกความรู้สึกหน่อยดิ อย่าช้า ดูดิหน้าบนเลอร์ทำเป็นโอ้ ถือข้างได้ก่อนนะแม่เดี๋ยวถอดเสื้อก่อน จ้าโชว์เลย มีตะไคร่มันนะ พันเวทเท่าไหร่ 13 เราก็ไม่แข็งนะ อยากได้ปัง อยากได้ปังๆไง ได้ปังปา ค่ะ เดี๋ยวไปลมอีกที คนเยอะจะเป็นลมแล้วหอบแล้วอะ โอ้โห หอบแล้ว ทำหน้าฟินด้วย หอบ ขอได้จริงเว้ย มันไม่น่ามันเหมือนไม่ฟินนะมันเหมือนแบบอย่างอื่นมากกว่าเนี่ย หน้าเหมือนหื่นนะไอ้เหี้ย อย่างได้อย่าง อันนี้ทะลุสถิติปะคะทะลุสถิติพี่อ้อนไหม ซาตัวหลังอะทะลุแน่ ตอนนี้ก็มีลุ้น โอ้เดี๋ยวตัวหลังใหญ่จริงเว้ย ตัวหลังใหญ่จริง อุ้ย ปัดดิ ทุกคนตอนนี้ตาร้อนมากเลยค่ะ อิจฉา ตอนนี้แบงกำลังเย่ออยู่นะคะ คือเห็นกันแล้วใช่ไหมว่ามันตัวขนาดไหนทุกคน ใหญ่มาก หลังบันเริ่มเทิมแต่ว่าไอตัวที่ตามมาใหญ่กว่าอีก แต่เราเอามันไม่ได้มันไม่กินนะคะอะไรย่อนนี่ยังไม่มายังไม่เข้าเลยอ่ะนี่ ปิดสักทีไป ลุ้นมากครับ พลาดขึ้นมานี่ โอ้ เสีย โห ของเลยนะ เบรกยังไหลออกเป็นไงอ่ะ โอ้โห เข้านี่อย่างเดียว กูเข็ดเลยตัวเดียว หรือว่าเข้าคอก็ไม่อยู่ เข้าใจอารมณ์พี่ฮอนเลยอ่ะไอ้เหี้ย ตัวเดียว โดนไม่เหรอ มันน่าจะออกอีกประมาณ5ก๊อกใช่ไหมคะไตเดี๋ยวเรานอนรอก่อน เป็น10อ่ะ เดี๋ยวเรานอนรอ ไม่เราก็ทำดนตรี เรากำลังงงเราเปิดเพลงแดนซ์แล้วก็แบบแดนซ์เงี้ย เป็ด ไต่แกล้งลูกเรือ มันใหญ่มาก ขนาดในน้ำแล้วเนี่ย เอาโอ้โห อย่าเสียงดังกันสิ ว้าย
ใหญ่มากเลย คนอาจจะมันเสียงดังมันก็วิ่งออกอยู่นะ เสียงหลีนี่แบบดังมากอ่ะแบนใหญ่มากโอ้โหโคตรใหญ่เลย ต่ออยู่เนี่ย หูดูมันมาเป็นคู่ว่ะ เกี่ยวตัวหลังดีกว่า นี่มันไม่มาให้เกี่ยวไง มันไม่ขึ้นเลย เอาตัวนี้ก่อนดีกว่าไหม ผมว่าจะจ่ายเกี่ยวครับเดี๋ยวเกี่ยวให้แล้ว มาแล้วโอ้ยโอ้โหmy god ใหญ่เท่าไหร่จะเล็กกว่าพี่อ้นวะเออ เล็กไหมอุ้ย เรียบร้อย เป็นไงบ้างบอกความรู้สึกหน่อย ยอดครับเหนื่อยมาก แล้วก็หย่อนลง นี่ไงสมพรปากบอกว่าอยากโดนปัง จัง นั่งตรงกลางจังหวะดีได้เป็นน้ำตัวใหญ่นะ โทฟี่เลยครับตัวนี้ อีกหนึ่งตัว สายปักมาพวก โทฟี่เลยนี่ยอด หรือไม่ โอ้โหตัวนี้ค่ะขึ้นมาอีกหนึ่งตัวนะคะปากเบิ่มเติมหุยไม่พอสมควรอันนี้ถัง150 ลิตรนะคะ แต่ว่าปลาที่เราได้นี่ตัวไม่เล็กนะเนี่ย ต้องบอกว่า เบ้งๆนั่นเลยอะ ไซส์10เนาะดูหางอันโน้นดูหางอันโน้น โดยเฉพาะปลาช่อนตัวนี้โอ้สุดยอด นึงได้ปะเลือดออก เต็มเงี้ยงเราไม่เอาแล้ว เฮ้ยพี่ดูให้ ใช่แต่เต็มยังไม่ออกหรอก ไม่เหลือ ไม่มันไม่ถึงเงี้ยงหรอก มิดตูดอ่ะ เอาทำอะไรกันอะ มีใจวิดีโอเลย อยากดูบ้านอยากดู แล้วอุ๊ย ไม่เลือกไอออก หลีก็ให้เมย์ดูหน่อยสิ ไม่ได้สงวนห่วงอีกเมย์วันนี้เป็นยังไงบ้างคะ ว่าไม่เหนื่อยเลยค่ะหลี ไม่เหนื่อยเลยเหรอ ไม่ได้เยอะปลาใหญ่เขาเลย นอน นอนไง นอนอย่าง อา เดียว ศัยนอน อืมแต่วันนี้ผู้ชายเขาก็ได้ปลา ส เยอะ นุก นะ สนุกคือเราลุ้นไปด้วยแล้วเราก็สนุกไปด้วยไง ใช่ แล้วแบบขึ้นมาปลาช่อนของพี่อ้นแบบหมอนข้างชัดๆ ใช่ อะ อะ หล่อเลยอะแล้วตัวสุดท้ายก็ขึ้นมา ของแบรนด์เนาะ ไซส์พอๆกันเล็กกว่านิดนึง ไล่ๆกัน อ่า แล้วก็ได้ปลาหลากหลายเนาะวันนี้ ได้ปลาหลากหลายทั้งเก๋าทั้งหน้าดินอะไรพวกนี้เนาะ ปลาอินทรี อินซีปลาสากปลาสกิปแจ็คทูน่า ใช่นี่ใครได้อาจารย์สำหรับวันนี้เหยื่อที่เราใช้นะคะก็เป็นเหยื่อนี่เลย มีอะไรบ้างคะที่เราใช้ ก็มีมอลเล่นะคะ มอลเล่ก็จะเป็น120 150 กรัม แล้วก็ประมาณนี้ที่เราใช้คิงแมคคาเรลนะคิงแมคคาเรลก็150 200แล้วก็มีดิฟ150 210นะคะแล้วก็ที่พี่อ้นได้ปลาช่อนทะเลนี่ก็เป็นบาราคูด้านะ บาราคูด้า แต่ว่า เหยื่อไปหวัดแล้ว เหยื่อไปหวันแล้ว วันนี้เราได้แต่ปลาจิกสนุกมากค่ะวันนี้ทุกคน สนุกมาก ทริปหน้าตามหาต่อกับทริปกระบี่นะคะสำหรับวันนี้เราต้องขอลาไปก่อนเพราะว่าโอ้โหปวดเมื่อยไปหมดแล้ว ๆเมื่อยแขนมากเลย ไม่ได้เยอะหรอกจิกแล้วก็ปั่น เหยื่อ โอเค ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามอย่าลืมกด subscribe ช่องเมมี่แล้วก็ติดตามเมมี่กับน้องหลีด้วยนะคะจะพาไปเที่ยวไหนต่อวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ